คุณฮู้ก็ครับว่าแกงฮังเลที่เฮาคิดว่าอาหารเหนือไทยแท้นี่จริงๆมีรากมาจากพม่านะครับตามประวัติได้บอกว่าแกงฮังเลของไทยได้รับอิทธิพลมาจากแกงหมูของพม่าที่ชื่อว่าฮินเลครับและเมื่อเจ้าไทยใหญ่หรือว่าเจ้าล้านนาสมัยอดีตนำสู่มาปรับนะครับก็กลายเป็นแกงฮังเลที่เฮากินในทุกวันนี้เลยนะครับจุดเด่นของแกงฮังเลก็จะมีรสเปรี้ยวมาจากบะขามนะครับแล้วก็จะมีรสเค็มจากซีอิ๊วดำแล้วก็หอมเครื่องเทศจากหมูเลยนะครับกินกับข้าวสวยนี่หอมขนาดเลยแล้วพี่น้องคิดว่าแกงฮังเลเป็นจานโปรดของพี่น้องก็ครับ